ดือนที่ผ่านมาลมพายุพัดป้ายล้มค่ะตอนนี้ติดตั้งใหม่แล้วนะคะกดติดตามเพจเราได้นะคะ KST Service หาดไทยราชค่ะ